ตอนแรกจริงๆตรงเนี้ยเคยเห็นอยู่พอเปิดปุ๊บสามารถเป็น4ที่นั่งได้นะจาก2ที่นั่งเป็น4ที่นั่งนะคันนี้เปิดประทุนแบบน่าจะประทุนมือนะประทุนมือเนี่ยมีกิฟต์ใช่ป่ะด้านในเลยว่ะเฮ้ยไอเดียกูดไอเดียเว้ยนี่มีบิทเทิลกำลังมาเลยบิทเทิลเปิดประทุนโอ้ท่อนี้สุดยอดโหนี่เฟอร์รารี่นี่มอไซค์ทำเป็นโต๊ะซะอารมณ์รถตุกๆอ่ะน่ารักโอ้สวยอย่างกับรถในหนังอ่ะ427ท็อปบ้าดูท่อเลยเป็นท่อคู่ออกข้างเว้ยโอเคสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เซนต์แม็กซิมนะฮะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะวันนี้เขาจะมีโชว์รถเก่านะฮะรถคลาสสิกแต่นี้ก็เริ่มทยอยออกไปแล้วแล้วมีพอรุ่นเก่าด้านในก็จะมีตลาดด้วยนะอันนี้เราดูรถไปก่อนนี่เห็นรถไหมเป็นรถคลาสสิกอยู่ด้านหลังนะนี่มีดอทใครรู้รุ่นคอมเมนต์มาได้เลยนะออสตินเฮเล่คืออะไรอ่ะตัวนี้ไม่เคยเห็นเปิดประทุนด้วยแล้วก็อารอนเดย์อ่านผิดขออภัยนะไม่รู้จักจริงๆแต่รถคันนี้สวยมากรถคันนี้สวยมากเขาถ่ายกันอยู่ sorry นี่เปิดประทุนตอนแรกจริงๆตรงเนี้ยเคยเห็นอยู่พอเปิดปุ๊บสามารถเป็น4ที่นั่งได้นะจาก2ที่นั่งเป็น4ที่นั่งนะแล้วก็มีรถเก่าควันขโมงเลยทำอะไรกันเนี่ยรถคลาสสิกทั้งหลายแหล่สวยๆทั้งนั้นเลย มีมอเตอร์ไซค์พี่เขาเขย่าแต่คันนี้เปิดประทุนแบบน่าจะประทุนมือนะประทุนมือเนี่ยมีกิฟต์ใช่ป่ะด้านในเลยว่ะเฮ้ยไอเดียกูดไอเดียเว้ยคันนี้สีอย่างสวยโคตรสวยเลยครับเชฟโรเลตเชฟโรเลตแม่งพูดถึงเชฟโรเลตดีไซน์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรสวยมาก BM 325i ว้าวเปิดประทุนที่นี่วะมีก็เปิดโชว์เขาเปิดเครื่องโชว์ด้วยใครดูเป็นก็ดูนะผมถ่ายให้ดูแต่ดูไม่รู้เรื่องรถเลยนะนี่มีบิทเทิลกำลังมาเลยบิทเทิลเปิดประทุนผมเดินมาประมาณชั่วโมงแล้วนะก็จะมีรถหมุนเวียนเข้ามานะครับนี่แน่นอนเฟียสไม่รู้รุ่นไหนแต่เปิดประทุนได้หมดเลยนะให้เฟียส 500L ก็จะมีรุ่นใหม่ด้วยนะมีเฟียส 500รุ่นใหม่อันนี้เป็นรุ่นเก่านี่มอไซค์3ล้อ DRP ว้าวโคตรเท่ท่อนี้สุดยอดรถอะไรวะเหมือนรถแบบบังกี้ลุยทรายแต่ล้อไม่ใช่นะตรงนี้ก็มีมอไซค์แบบคลาสสิกส่วนมากพวกนี้จะมีเจ้าของกันหมดเลยนะอันนี้เฟียสอีกแล้วนี่เฟอร์รารี่เดินไปดูรุ่นก่อนเฟอร์รารี่328 GTS เฟอร์รารี่ประมาณนี้เดี๋ยวเราเดินดูสักรอบหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูตลาดนะฮะคันนี้ก็สวยเชฟโรเลตอันนี้ยี่ห้ออะไรนะที่เป็นง่างปลายี่ห้ออะไรไม่รู้อะหน้ากบเป็นหางปลามาเป็นรถแร็คเลยเว้ยมีถังแก๊สกันไหม้อะตอนแรกนึกว่านายโตว้าวไม่มีดอทดอทโคตรเท่ไปเราไปดูตลาดกันดีกว่าก็เรียกตลาดวินเทจที่นี่นะจะมีอะไรบ้างนี่เป็นพวกของเก่าๆเฮ้ยตรงนี้เหมือนเป็นนั่นเลยเป็นวิทยุเลยวิทยุเก่าแล้วก็เสื้อผ้านะมาเป็นรถโฟล์กเลยมีรถขายด้วยฟอร์เซลเว้ยฟอร์เซลด้วยตรงนี้ก็เป็นพวกป้ายเก่าๆนะวิทยุเก่าๆด้วยนี่เป็นร้านเสื้อผ้านะจักรยานไฟฟ้านี่ก็จะมีทั้งโซ่แล้วก็มีที่ปั่นด้วยเป็นคลาสสิกเลยอะพวกกล่องเก่าๆอะตรงนี้ก็จะเป็นบอร์ดเกมเก่าแต่ก่อนนะคลาสสิกว่ะบอร์ดเกมเก่าเกมบอลเขาเจ๋งว่ะไม่กล้าไปจับมันเดี๋ยวของเขาพังของเล่นเก่าเด็กๆก็เจ๋งว่ะนี่ของเก่าทั้งนั้นเลยมืดบ้างสว่างบ้างนะ
อ้ตรงนี้ก็เป็นโมเดลนะโมเดลมือสองทั้งหมดเลยฮะทั้งหมดเลยเทียบเลยแล้วก็เก็บไว้อย่างดีไว้ตอนแรกนึกว่าตุ๊กตาเย้ฮัลโหลไม่รู้เรื่องแล้วคุยกับหมาแล้วกูคุยกับคนไม่รู้เรื่องคุยกับหมาแทนวะ นี่แล้วก็เป็นโมเดลโหหลากหลายโมเดลประมาณนี้โมเดลสถานที่เราก็อยู่ที่ท่าเรือเซนต์แม็กซิมนะจะเป็นประมาณนี้นี่แล้วก็ตลาดเดี๋ยวเราเข้าไปดูนี่อันนี้ชื่องานนะด้านในเขาจะมีโดมจัดงานด้วยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูติดเข้าบนซ้ายกันโอ้โหมีรถคลาสสิกโชว์นี่มันคืออะไรอ่ะ ก็ทำโชว์นะก็คือเป็นทำเป็นโต๊ะนะแต่ทำมาจริงๆแล้วมันคืออะไรก็ไม่รู้นี่มอไซค์ทำเป็นโต๊ะซะโอ้โหอย่างคลาสสิกแล้วก็เป็นเสื้อผ้าเก่าๆเสื้อผ้าแบบคนฝรั่งเศสสมัยก่อนอ่ะเนี่ยดูฟิลดิดูคุณนายคุณหนูคุณนายตรงกลางนี่ก็เป็นแผ่นเสียงเก่าเฮ้ยน่ารักอ่ะเป็นกระเป๋ากล้องมาใส่ไฟอุปกรณ์กล้องมาใส่ไฟนี่มีสติ๊กเกอร์น่ารักมากเลยมีสินค้ามาเวลด้วยโอ้โหเป็นมาเวลรุ่นไหนวะน่าจะเป็นรุ่นใหม่ๆแล้วนะไอเดียเดียวกันกับเมื่อกี้แล้วนะเอามาใส่หลอดไฟมีของเล่นเก่าเฮ้ยนี่ไม่เคยเห็นนะมันเล่นยังไงก็ไม่รู้อ่ะเป็นบอร์ดเกมไหมแล้วก็มีเสื้อผ้าเก่านี่เสื้ออารมณ์เสื้อผ้ามือสองเนาะขายอยู่ราคาประมาณนี้25 ยูโร20 ยูโร15 ยูโร15 ยูโรนะเสื้อผ้ามือสองที่นี่เป็นพวกสูทแล้วก็เสื้อผ้าผู้หญิงอยู่ประมาณ19 ยูโรนะซีดีเก่ามาทำเป็นนาฬิกาอันนี้ของเก่าดูร้านของเก่านี่ร้านของเก่าสวยไหมก็จะเป็นพวกมีหนังสือโปสเตอร์นะอุ้ยอย่างนี้มีบาร์น่ารักนี่บาร์ข้างหลังน่ารักไหมให้เป็นรถแบบเล็กมากอารมณ์รถตุ๊กๆอ่ะเราถึงทางเข้าแล้วนี่ตรงนี้มีจุดโอ้โหให้เด็กเล่นก่อนเลยมาถึงแล้วก็ด้านนี้เลยมีฟู้ดทักนะแล้วก็มีเวทีเดี๋ยวเข้าไปดูฝั่งนี้ก่อนมีหรือเสร็จก็จะเป็นโอ้ยอารมณ์แบบวินเทจมากมีแบบฟู้ดทักต่างๆมาลงนะอยู่ประมาณนี้เฮ้ยโอ้โหมีรถคลาสสิกมาโชว์อีกแล้วนี่มีรถคลาสสิกมาโชว์ยี่ห้ออะไรวะออกมาถึงนะอันนี้ดูข้างในไปก่อนใครรู้เปล่าทีอันนี้มันคือยี่ห้อของอะไรอ่ะเรามีความรู้เรื่องรถเลยเราไม่รู้จักโอ้ยดูคันนี้สุดยอดคอปราโคตรสวยอย่างกับรถในหนังอ่ะ427คอปราดูท่อเลยเป็นท่อคู่ออกข้างเว้ยมีถังแก๊สในรถกันระเบิดนี่ด้านในโอ้ยอย่างสวยโคตรสวยเลยอันนี้มีรถกันจิ๋วเว้ยแล้วก็ป้ายเซนต์แม็กซิมมีสตูดิโอโฟโต้เว้ยก็คือถ้าถ่ายออกมาแล้วจะได้รูปแบบนี้นี่มีป้ายพวกป้ายเก่าป้ายวินเทจลองดูโอ้โหมันของเป็นตุ๊กตามีอารมณ์มีเนนด้วยอ่ะเนนมาถึงนี่เลยเหรอนี่จะเป็นป้าไม่รู้จะเพ้นเองหรือเปล่าเนี่ยว้าวสวยอันนี้เป็นพวกของมีคมทั้งหลายแหละมีดใหม่หมดเลยจีโอขายอะไรอ่ะอ๋อขายติมไอติมที่นี่ทุกเมืองนะทุกเมืองขายดีหมดเลยอ๋อพอซิโป้ 2.5 ยูโรนะ2ลูก 4.2 ยูโรนะโอ้มีโบลิ่งอุ้ยอันนี้สวยอ่ะนี่เขาเพ้นงานสวยมากเพ้นงานอย่างสวยเหมือนเอาของเก่ามาแล้วก็มาเพ้นสีใหม่นะอย่างงามตรงนี้ก็จะเป็นซีดีเก่านะแผ่นละ4 ยูโรอุ้ยอันนี้ถือว่าถูกแล้วเนี่ยแผ่นเสียง5 ยูโรเป็นแผ่นสีเก่าๆหมดเลยเฮ้ยดูว่าแต่เอเชียเลยนี่ก็มีแบบการ์ดเกมด้วยนะการ์ดเกมเก่าๆแล้วก็หนังสือเก่าๆฝรั่งงงเลยนี่โอ้ไม่เข้าใจดีไซน์จานนะ
แล้วเราจะเอาไปกินข้าวยังไงวะเนี่ย อ๋อน่าจะเอาไปตกแต่งนะนี่เป็นพวกของตกแต่งบ้านคลาสสิกแล้วก็เสื้อผ้าเขาเข้าใจทำนะดูงานศิลปะที่นี่คนมาถึงที่คาสิโนแล้วนะสุดทางแล้วนี่มีโรลส์รอยซ์จอดข้างหน้าเลยไม่รู้โรลส์รอยซ์เปิดประทุนรุ่นอะไรก็จะมีโชว์รถคลาสสิกอยู่ด้านนี้น่าจะเป็นรถของคาสิโนนะเขาโชว์จากัวไว้ถ้าเป็นรถที่มีเจ้าของมาโชว์ก็จะจอดอีกโซนหนึ่งอันนี้เป็นของคาสิโนเลยมีพวกแก้วโบราณแก้วจานชามคลาสสิกออกสีเหมือนหยกเลยแต่คิดว่าน่าจะเป็นกระเบื้องนะกระเบื้องบางอันเราก็ดูไม่ออกนะบางอันผมคิดว่ามันเหมือนจะเป็นของใหม่ด้วยซ้ำมันก็จะเป็นของแต่งบ้านนั่นแหละตรงเนี้ยมีแบบเป็นทรงเป็นเซตเก็บของดีๆมาขายนี่มีพับฝรั่งชี้อันนี้แสดงว่านี้เก่าจริงเหมือนถังน้ำมันเก่าโต๊ะเด็กโต๊ะวิวีสมัยก่อนเว้ยโคตรเท่อันนี้โต๊ะบาร์สมัยใหม่แน่นอนเอาถังน้ำมันมาทำเป็นโต๊ะบาร์นะเรามาถึงอีกโซนหนึ่งอันนี้จะเป็นซอยสุดท้ายแล้วเป็นเสื้อผ้ายีนมีป้ายด้วยวันนี้เป็นของอารมณ์เหมือนของยีนทั้งหมดวัยรุ่นขายแน่นอนเลยของเท่ๆของฮาร์เลย์แว่นตาหมวกเสื้อยืดเท่ๆนะเสื้อยีนเนี้ยกระเป๋าคาดคนนี้นี่ของมือสองอันเนี้ยมือสองแน่นอนนี่แปะร้านนี้ดีร้านนี้แปะราคาหมดเลยไม่มีแผ่นเสียงด้วยมีของฮาร์เลย์แล้วเพราะว่าคนที่นี่ขับฮาร์เลย์กันเยอะนะมีของดำๆฮาร์เลย์เท่ๆอันนี้อะไรอันนี้งานไม้เป็นงานไม้แต่ก่อน เป็นงานไม้ของแบบของเด็กๆของเล่นไม้น่ารักดีก็เป็นห้องน้ำสาธารณะนะอย่างสวยแล้วก็เป็นแบบมีโซนเด็กเล่นของเด็กเล่นนี่มีป้ายแท็กซี่โคราชสแน็คบาร์เป็นของเก่าๆตอนนี้เราเดินสุดมาถึงที่คาสิโนแล้วเป็นตลาดเล็กๆนะครับด้านนี้ด้านหลังก็เป็นร้านอาหารส่วนด้านนี้ก็เป็นข้างหลังเป็นข้างๆคาสิโนนะตรงนี้ก็เป็นชายหาดอีกฝั่งหนึ่งชายหาดที่เซนต์แมกซิมเนี่ยยาวมากเขาก็จะนอนอาบแดดกันฝั่งนู้นเลยที่เห็นเป็นพวกเรือใบทั้งนั้นก็เป็นเซนโตเป้นะเราเดินกลับกันดีกว่าตรงนี้หมดงานละเนี่ยเราทิ้งท้ายไปที่บรรยากาศชายหาดเซนต์แมกซิมนะตลาดที่เราไปอยู่เมื่อกี้อันนั้นป้ายเห็นไหมอยู่ใกล้ๆนี่เป็นชายหาดนะครับที่เซนต์แมกซิมนี่ประมาณนี้ผมไม่อยากซูมนะบางคนเขาก็ไม่ได้ใส่เสื้อชั้นในเนาะไปเราลากันไปเท่านี้ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนสวัสดีครับ